ตัวกับเพื่อนๆแล้วออกไปเก็บชิ้นส่วนจากคนที่ถูกซ่อนไปทั่วโลกกันเถอะ
เ
อัญมณีส่วนนายก็จับศัตรูที่เหลือมาให้หมด เป็นไงเขาเสนอดีใช่ไหมล่ะ
เข้าร่วม